คีย์บอร์ดรุ่น MU ถึงเหมาะกับการใช้งานในที่ทำงานด้วยก็เพราะว่าโครงสร้างของบอร์ดไม้ที่ช่วยซับเสียงรวมถึงคีย์แคป MOA Profile ที่เป็นแบบโค้งมนช่วยทำให้ได้เสียงที่นุ่มและดีขึ้นและสวิตช์ที่อยู่ทั้งใน MU01 และ MU02 จะมาพร้อมกับสวิตช์ Echo Rosewood ที่เคยแนะนำไปแล้วว่าเสียงทุ้มและนุ่มมากวันนี้มาลองฟังเสียงกันแบบเต็มๆไปเลยดีกว่าทั้ง2รุ่นเลย